ถูก lay off เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนี่ก็เป็นวิธีการ lay off ที่ค่อนข้างโหดร้ายอยู่เหมือนกันเอาเงินก้อนอันนั้นมานะคะแต่เราก็ไม่ต้องไปทำงานและสำหรับคนที่ถือวีซ่าอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นวีซ่า OPT STEM OPT หรือว่า H1B ก็ตามสวัสดีค่ะทุกคนวาวจาก Wonderful ค่ะวันนี้นะคะวาวจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการถูก lay off นะคะหรือว่าการถูกเลิกจ้างงานเนี่ยมาพูดคุยกับเพื่อนๆค่ะเรื่องการถูก lay off เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเพราะว่ามีคนที่ถูก lay off เนี่ยจำนวนมากในโลกนี้นะคะที่ทำงานในบริษัทเทคต่างๆรวมไปถึงการที่ทำบริษัทเทคที่อยู่ในประเทศอเมริกาด้วยค่ะแล้วเราเองนะคะในฐานะที่อยู่ในบริษัทไบโอเทคเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่บริษัทปิดตัวลงเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะก็เลยคิดว่าจะนำประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาพูดคุยกับเพื่อนๆว่า lay off ในประเทศอเมริกาเนี่ยมีอยู่จริงไหมนะคะมีสาเหตุอะไรบ้างเขาจะแจ้งเรายังไงบ้างแล้วเรามีสิทธิ์หรือว่าควรจะได้รับอะไรบ้างนะคะเมื่อเราเนี่ยถูกเลิกจ้างงานและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือใครที่ถือวีซ่าอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นวีซ่า OPT หรือ H1B เนี่ยจะได้รับผลกระทบยังไงแล้วมีทางออกยังไงบ้างเพื่อที่เรายังสามารถรักษาสเตตัสแล้วก็ยังอยู่ในประเทศอเมริกาได้ค่ะจากสถิติทั่วโลกนะคะในปี 2023 หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยมีบริษัทเทคนะคะมากกว่า 1,192 บริษัทเนี่ยที่มีการไล่คนออกหรือว่าเลิกจ้างพนักงานค่ะซึ่งมีคนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากการ lay off ครั้งนี้หรือว่าในปี 2023 เนี่ยนะคะมากกว่า 260,000 คนเลยค่ะแล้วใน 200,000 คนนั้นนะคะก็เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศอเมริกาด้วยยังไม่รวมไปถึงปี 2024 นะคะที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนเมษาเนี่ยนะคะมีคนถูกเลิกจ้างงานไปมากกว่า 60,000 คนแล้วนะคะซึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยจัดเป็นคนมากกว่า 7,000 คนที่อยู่ในสายไบโอเทคค่ะและในฐานะที่เราอยู่ในไบโอเทคนะคะเราก็มีเพื่อนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วมากไปกว่าการที่จะถูก lay off เนี่ยนะคะเมื่อบริษัทมีการลดงบประมาณในการจ้างคนเนี่ยก็ทำให้ position ที่จะเปิดรับคนที่ถูก lay off เนี่ยน้อยลงไปด้วยนะคะบางบริษัทเนี่ยมี hiring freeze นะคะก็คือมีการ freeze ไปเลยว่าจะไม่มีการจ้างงานในช่วง quarter 1 และ quarter 2 ของปีนี้ค่ะและนอกจากการที่มี hiring freeze เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยมีการ lay off พร้อมๆกันค่ะกลายเป็นว่านอกจากจะไม่มีตำแหน่งงานแล้วนะคะคนที่ถูก lay off ในช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่สามารถหางานด้วยค่ะเรามีเพื่อนคนนึงนะคะที่มีประวัติแล้วก็โปรไฟล์ดีมากๆเลยแต่ว่าหางานไม่ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะจนถึงปีนี้เนี่ยรวมเป็นเวลาประมาณ1ปีแล้วยังไม่สามารถหางานได้เลยค่ะและนอกจากที่ว่ายังหางานไม่ได้นะคะคนที่ถือวีซ่า OPT หรือว่า H1B ที่ไม่ได้เป็น permanent resident ของอเมริกาเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบหนักมากจนทำให้บางคนนะคะจะต้องกลับประเทศไปเลยนะคะเพราะว่าไม่สามารถหางานใหม่ได้ทันในช่วงเวลาที่จำกัดค่ะค่าครองชีพของประเทศอเมริกานะคะก็คือสูงติดอันดับอยู่แล้วนะคะในช่วงที่เราไม่มีรายได้เนี่ยเราจะเอาค่าใช้จ่ายหรือว่าเอาเงินไหนเนี่ยที่จะมาจ่ายค่าบ้านนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากๆเลยค่ะมาถึงในส่วนที่ว่าเพราะอะไรบริษัทถึงมีการไล่คนออกนะคะหรือว่าเลิกจ้างพนักงานเนี่ยข้อแรกเลยก็คือการ restructure นะคะการ restructure เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารในบริษัทใหม่ค่ะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นผลกระทบที่มาจากการเปลี่ยน C-suite หรือว่าคนที่อยู่ใน executive team หรือแม้กระทั่งมีการเปลี่ยน CEO ค่ะบางครั้งก็จะมีนโยบายใหม่ๆออกมาแล้วเขาก็เลยต้องการที่จะลดปริมาณคนเพื่อที่จะปรับให้เข้ากับโครงสร้างและนโยบายใหม่ของบริษัทค่ะในข้อที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ business operation ค่ะอันนี้อยากบอกเลยว่าใน biotech หรือว่า startup company เนี่ยจะโดนเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะที่มีการลดพนักงานยกตัวอย่างเช่นเราทำงานอยู่ใน biotech ใช่ไหมคะในช่วงแรกๆของ startup เนี่ยเราจะต้องการพนักงานที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของ research แล้วก็ development ซึ่งแปลว่าพอเรา develop ตัวยาได้แล้วเนี่ยเราก็จะไปเข้าสู่สเตจต่อไปก็คือการทำ clinical trial ซึ่งนั่นก็คือพอเข้าถึง clinical trial ปุ๊บพนักงานที่อยู่ในกลุ่มของ R&D เนี่ยก็จะมีความสำคัญที่น้อยลงนะคะแล้วบริษัทเล็กๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ afford หรือว่าจ้างพนักงานพร้อมๆกันในหลายๆ department ได้เขาก็อาจจะต้องลดปริมาณของคนที่อยู่ใน R&D เนี่ยลดลงเพื่อที่จะนำเงินนะคะมา support ในกลุ่มของ clinical trial หรือแม้กระทั่ง support ในเรื่องของ commercialized product ด้วยค่ะ
ในข้อที่3ที่เราจะพูดถึงกันก็คือในเรื่องของ financial ของบริษัทค่ะหลายๆบริษัทเนี่ยที่ไม่ใช่บริษัทใหญ่ก็อาจจะเป็น investor fund ก็คือเป็นเงินลงทุนที่ได้มาจากนักลงทุนซึ่งในบางครั้งเนี่ยจะมีการถอนเงินออกบ้างหรือว่าเขามองเห็นแล้วว่าบริษัทเนี้ยอาจจะไม่ได้โตไปตามที่เขาต้องการนะคะก็จะมีการถอนเงินลงทุนลงไปทำให้บริษัทเนี่ยจำเป็นที่ต้องปิดตัวลงหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องลดพนักงานลงด้วยค่ะในเรื่องของ financial เนี่ยยังรวมไปถึงในเรื่องของ net income ด้วยหรือว่าบางครั้งเนี่ยบริษัท startup เนี่ยเขามีการเข้า IPO หรือว่าเข้าตลาดหุ้นนะคะก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลง structure ของ company ไปด้วยในข้อถัดมาก็คือในเรื่องของ product outcome ค่ะ product outcome เนี่ยอันนี้เราเรียนรู้โดยตรงจากบริษัทของเราเลยนะคะก็คือว่าพอเหมือนบริษัทเนี่ยมีการทำ clinical trial เกิดขึ้นแล้วผลที่ได้จากการทำ research หรือว่า clinical trial นั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการโมเลกุลยาที่เรามีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลตามที่เราคิดเอาไว้นะคะก็ทำให้บริษัทเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องลดค่าใช้จ่ายหรือว่าไล่พนักงานออกค่ะและในข้อสุดท้ายก็คือบริษัทเล็กนะคะโดนซื้อไปด้วยบริษัทใหญ่แล้วบริษัทใหญ่เนี่ยเขามีกลุ่มคนที่จะสามารถบริหารงานได้อยู่แล้วนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกที่จะจ้างคนในบริษัทเล็กต่อนะคะเขาก็จะ lay off หรือว่าไล่คนเหล่านั้นเนี่ยออกแล้วก็ใช้คนที่มาจากบริษัทใหญ่มาบริหารงานแทนค่ะในเรื่องถัดไปนะคะก็คือว่าเขาแจ้งพนักงานยังไงบ้างอยากบอกว่าตัวเราเองแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของ lay off เนี่ยมีการได้รับข่าวเรื่องนี้ที่หลากหลายมากบางคนเนี่ยนะคะเขาก็เรียกไปรวมตัวกันตอนวันศุกร์ค่ะแล้วหลังจากที่เขาแจ้งข่าวแล้วเนี่ยเขาก็ให้เราคืนแล็ปท็อปไปในมีตติ้งนั้นเลยนะคะก็คือไม่มีโอกาสที่จะได้ดูงานหรือว่าwrap up อะไรเลยก็คือต้องคืนแล็ปท็อปให้กับบริษัทเลยซึ่งแปลว่าพอวันเสาร์หรือว่าวันจันทร์หน้าเนี่ยก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการ lay off ที่ค่อนข้างโหดร้ายอยู่เหมือนกันในเรื่องที่2อย่างของเราเองนะคะเขาก็จะมีการแจ้งก่อนแล้วก็บอกว่ายูมีเวลาแค่ประมาณ1อาทิตย์เท่านั้นที่จะ wrap up งานทั้งหมดแล้วก็อาจจะต้องไปเคลียร์ในเรื่องของ lab ที่เราทำด้วยก็คือจะต้องทิ้งสารหรือว่าทิ้งเครื่องมือต่างๆนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้สามารถขายตึกหรือว่าขายเครื่องมือเหล่านั้นได้อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในบางบริษัทนะคะเขาก็จะมีการ lay off ที่ว่าสมมติมีพนักงานอยู่100คนเนี่ยเขาก็จะเลือกว่าพนักงานกลุ่มไหนเนี่ยที่มีความสำคัญต่อบริษัทค่ะบางคนเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยอาจจะมีการทำเหมือนว่าเราแจ้งวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ไม่มีงานแล้วเนี่ยนะคะก็คือเป็นกลุ่มแรกกลุ่มที่2เนี่ยก็อาจจะว่าให้มีเวลาที่จะ wrap up หรือว่า transfer knowledge เนี่ยอยู่อีกประมาณ1เดือนแล้วคนที่อยู่ในสาย finance หรือว่า HR ที่มีความจำเป็นที่ต้องเคลียร์เอกสารต่างๆของบริษัทเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะยังอยู่กับบริษัทค่ะคราวนี้พอเรารับรู้เรื่องนี้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรรู้เลยว่าเราควรจะได้อะไรบ้างจากการที่ถูก lay off ค่ะข้อแรกเลยก็คือเราควรที่จะได้ค่าตกใจหรือว่า severance package ค่ะในเรื่องของ severance package เนี่ยนะคะก็แล้วแต่บริษัทเลยว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่บางทีเขาก็จะให้เงินเดือนของเรานะคะที่ครอบคลุมทั้งหมด2เดือนด้วยกันแล้วเขาจะให้มาเป็นเงินก้อนเนาะเราก็จะต้องเอาเงินก้อนอันนั้นมานะคะแต่เราก็ไม่ต้องไปทำงานและแต่ว่าก็จะมีช่วงเวลาที่เราจะสามารถหางานได้อันเนี้ยแล้วแต่บริษัทว่าเขาจะให้เรากี่เดือนนะคะอาจจะต่อรองได้หรือต่อรองไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทเช่นกันข้อที่2ก็คือในเรื่องของ health insurance ค่ะในเรื่องของประกันสุขภาพเนี่ยมีความสำคัญมากๆในประเทศอเมริกาเพราะว่าเวลาที่เราตกงานเนี่ยนะคะเราก็อาจจะไม่มี health insurance cover ซึ่งตรงเนี้ยบางบริษัทที่เขาดีแบบมากๆนะคะเขาก็จะมีการให้ Cobra หรือว่ามี health insurance ที่มีการ support สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานในบริษัทแล้วค่ะอันนี้ลองไปศึกษารายละเอียดดูนะคะหรือว่าอาจจะต้องมีการจ่ายเพิ่มเติมเพื่อให้เรายังมี insurance cover ในช่วงที่เราหางานอยู่ด้วยค่ะแล้วข้อที่3ก็คือในเรื่องของ job search support ค่ะในบางครั้งเนี่ยบริษัทเขาก็จะเอาเรซูเม่ของคนที่อยู่ในบริษัทเนี่ยมารวมกันเป็นเรซูเม่บุ๊กนะคะแล้วก็เอาไป distribute หรือว่ากระจายไปให้บริษัทอื่นๆซึ่งเขาก็จะบริษัทอื่นๆเนี่ยเขาจะคอยดูอยู่แล้วว่าบริษัทไหนที่เขา lay off ออกนะคะแล้วก็มีคนไหนที่เขาสนใจเขาก็อาจจะเรียกเราเข้าไป interview ค่ะในเรื่องที่4ก็คือในเรื่องของ mental support ค่ะบางทีเขาจะมี consultant นะคะหรือว่ามีคุณหมอเนี่ยที่เราสามารถโทรไปปรึกษาได้ถ้าเรารู้สึกว่าสภาพจิตใจเรามันไม่โอเคจริงๆนะคะเขาก็จะมี support ในเรื่องของ mental support ด้วยค่ะ
ในเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของ unemployment benefits ค่ะที่เราจะได้ตามรัฐต่างๆที่เราอยู่ในประเทศอเมริกาถ้าเราเนี่ยเป็น permanent resident นะคะเราสามารถที่จะไฟล์ในเรื่องของ unemployment benefits ได้เพื่อที่จะอาจจะขอเป็นเงินซัพพอร์ตในแต่ละสัปดาห์ในช่วงที่เรายังหางานไม่ได้ค่ะเอาละค่ะในส่วนสุดท้ายก็คือสำหรับคนที่ถือวีซ่าอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นวีซ่า OPT STEM OPT หรือว่า H1B ก็ตามอย่างแรกเลยก็คือชนิดของ OPT นะคะอย่างที่เรารู้การ OPT เนี่ยจะมี unemployment days นะคะหรือว่าวันที่เราว่างงานได้เนี่ยอยู่ทั้งหมด90วันด้วยกันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ unemployment days เนี่ยนะคะไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ในช่วงที่เราหางานสมมุติว่าเรามีอยู่90วันเราใช้ในช่วงหางานไปแล้วทั้งหมด45วันเราก็จะเหลืออีก45วันในการที่จะหางานใหม่นะคะก็แปลว่าณวันที่เราถูก lay off เนี่ยนับไป45วันเราจะต้องหางานให้ได้ค่ะสำหรับคนที่ทำ STEM OPT นะคะ STEM OPT เนี่ยจะให้เราอีกทั้งหมด150วันที่เป็น unemployment days เพิ่มเติมจาก OPT ก็แปลว่าถ้าเรามี45วันจากใน OPT ปีแรกใช่ไหมคะก็บวกไปอีก150วันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีทั้งหมด195วันในการหางานหลังจากที่ถูก lay off ค่ะสำหรับ H1B เนี่ยอันนี้ยากนิดนึงก็คือว่าเราจะมีเวลาเพียงแค่60วันเท่านั้นในการหางานใหม่ซึ่งน่าจะต้องรวมในเรื่องของ transfer H1B ด้วยเพราะว่า H1B เนี่ยเป็น employer sponsor ใช่ไหมคะก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในคลิปก่อนๆที่อธิบายไปแล้วในเรื่องของ H1B visa นะคะซึ่งอันเนี้ยจะต้องหาบริษัทนะคะที่เขาwilling ที่จะ sponsor H1B ของเราต่อไปด้วยซึ่งก็แปลว่าถ้าเราหางานไม่ได้นะคะภายใน60วันเนี่ยคนที่ถือ H1B ก็จะต้องกลับบ้านหรือว่ากลับประเทศไปค่ะสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยนะคะก็คือหลังจากที่ lay off แต่ว่ามันจะมีอีกในกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าบริษัทนะคะเขาอยากจะช่วยคนที่ถือวีซ่าเนี่ยเราสามารถไปขอให้เขายังเอาชื่อเรานะคะเก็บไว้ในบริษัทไว้ได้แล้วในการจ่าย severance package หรือว่าค่าตกใจเนี่ยเขาจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินก้อนนะคะเขาก็จะจ่ายเป็นราย2อาทิตย์เหมือนรายได้ธรรมดาเพื่อที่จะเหมือน hold status เราไว้ก่อนว่าเรายังทำงานอยู่ในบริษัทนี้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการว่างงานโดยเต็มๆค่ะสมมุติว่าเราถูก lay off นะวันที่1 มกราคมอย่างนี้นะแล้วเรามีช่วงเวลาที่จะเป็น unemployment day อยู่แค่สมมติ30วันก็แปลว่าเราจะต้องหางานให้ได้ภายในสิ้นเดือนมกราใช่ไหมคะแต่ถ้าบริษัทเขาโคชื่อเราไว้ต่อให้อีก1เดือนอย่างเงี้ยก็แปลว่าณวันที่เรา lay off มันจะกลายเป็นวันที่31 มกราแทนซึ่งก็แปลว่าเราจะเริ่ม lay off จริงๆเลยเนี่ยนะก็คือตั้งแต่วันที่1 กุมภาแต่ว่าในช่วงตั้งแต่1 มกราจนถึง1 กุมภาเนี่ยเราก็สามารถหางานใหม่ได้นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องคุยกับ HR ของบริษัทแล้วก็ดูว่าเขาสามารถที่จะซัพพอร์ตเราในเรื่องนี้ได้ไหมค่ะนี่แหละค่ะคือภาพรวมของการ lay off ทั้งในประเทศอเมริกาและก็สถิติของโลกด้วยแล้วก็คิดว่าข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ถือวีซ่าอยู่เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะหรือว่าถ้าใครที่มี Green Card แล้วนะคะแต่ว่าถูก lay off เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เราควรจะได้จากบริษัทนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Wonderful ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าค่ะบ๊ายบาย